ทคนิค Flow Cytometry นิยมใช้ตรวจนับจำนวนเซลล์และตรวจสอบฟีโนไทป์หรือสุขภาวะของเซลล์ชนิดต่างๆ โดยอาศัยหลักการทำงานของเครื่อง Flow Cytometry ที่ใช้ชีทฟลูอิดร่วมกับแรงดัน Hydrodynamic Focusing บังคับให้เซลล์ที่อยู่ภายในโฟเซลล์ของเครื่องเคลื่อนที่ผ่าน Flow Cytometry Tilt ทีละเซลล์ทำให้ลำแสงเลเซอร์ที่ปล่อยออกมาจากเครื่องตกกระทบเซลล์ทีละเซลล์และเกิดการกระเจิงแสงตรวจวัดค่า intensity ของแสงและแปลค่าออกมาเป็นค่าโวลเตจด้วยดีเทคเตอร์ที่ต่ออยู่กับคอมพิวเตอร์เพื่อวิเคราะห์ผลซึ่งได้ค่าผลการกระเจิงแสง2ชนิดคือค่า forward scatter และ side scatter ค่า forward scatter เป็นค่าที่แสดงผลถึงขนาดของเซลล์ที่แสงตกกระทบและยังเป็นสัดส่วนโดยตรงกับขนาดของเซลล์ด้วยคือถ้าเซลล์มีขนาดใหญ่ค่า forward scatter จะมีค่ามากและถ้าเซลล์มีขนาดเล็กค่า forward scatter จะมีค่าน้อยส่วนค่า size scatter เป็นค่าที่แสดงผลถึง complexity และ granularity ที่อยู่ภายในเซลล์ที่แสงตกกระทบถ้าเซลล์มีแกรนูลภายในเซลล์มากจะมีค่า size scatter สูงแต่ถ้าเซลล์นั้นมีแกรนูลภายในเซลล์น้อยจะให้ค่า size scatter ต่ำเมื่อนำค่า forward scatter และ size scatter มาวิเคราะห์ร่วมกันด้วยกราฟฮิสโตแกรมจะสามารถวิเคราะห์แยกเซลล์ตามขนาดและ complexity ภายในเซลล์ของเซลล์ที่ไหลผ่าน flow cell ของเครื่อง flow cytometry ได้ตัวอย่างเช่นถ้านำโฮลบาร์ดของคนมาวิเคราะห์ด้วยเทคนิค flow cytometry จะได้กราฟฮิสโตแกรมที่แยกแสดงเซลล์เม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดตามขนาดและ complexity โดยเซลล์ขนาดใหญ่และ complexity ภายในเซลล์มากได้แก่นิวโทรฟิล อีโอซิโนฟิลเบโซฟิลเซลล์ขนาดใหญ่แต่ complexity ภายในเซลล์น้อยคือโมโนไซต์เซลล์ขนาดเล็กและ complexity ภายในเซลล์น้อยคือลิมโฟไซต์นอกจากการวิเคราะห์แยกเซลล์แต่ละชนิดตามขนาดและ complexity แล้วเทคนิค flow cytometry ยังสามารถคัดแยกฟีโนไทป์ของเซลล์แต่ละชนิดได้ด้วยการใช้ specific monoclonal antibody ติดฉลากด้วยฟลูออโรโครมสีต่างกันให้เข้าจับกับมาร์กเกอร์แต่ละชนิดที่แสดงออกอยู่บนเซลล์และวิเคราะห์แยกฟีโนไทป์ของเซลล์แต่ละชนิดด้วยการตรวจวัดค่าฟลูออโรโครมอินเทนซิตี้แต่ละสีด้วยฟลูออโรโครมดีเทคเตอร์เมื่อแสงเลเซอร์ตกกระทบเซลล์ภายในโฟลเซลล์ทีละเซลล์ค่าฟลูออโรโครมอินเทนซิตี้แสดงถึงจำนวนมาร์กเกอร์แต่ละชนิดบนเซลล์ที่ตรวจวัดได้ถ้าตรวจวัดค่าฟลูออโรโครมอินเทนซิตี้ได้ค่าสูงแสดงว่ามีมาร์กเกอร์นี้อยู่บนเซลล์จำนวนมากแต่ถ้าค่าฟลูออโรโครมอินเทนซิตี้ต่ำแสดงว่ามีมาร์กเกอร์นี้อยู่บนเซลล์น้อยซึ่งแสดงผลได้ด้วยกราฟฮิสโตแกรมเมื่อนำค่า forward scatter side scatter และ fluorochrome intensity มาวิเคราะห์ร่วมกันด้วยกราฟฮิสโตแกรมจะสามารถบอกจำนวนและฟีโนไทป์ของเซลล์ที่กำลังวิเคราะห์ด้วยเทคนิค flow cytometry ได้โดยเครื่อง flow cytometry สามารถตรวจนับจำนวนเซลล์ได้มากกว่า 1,000 เซลล์ต่อวินาทีและแสดงผลเป็นจำนวนดอทในกราฟฮิสโตแกรมการวิเคราะห์เซลล์ด้วยเทคนิค flow cytometry สามารถตรวจหามาร์กเกอร์ของเซลล์ได้มากกว่า1ชนิดโดยการใช้ monoclonal antibody จำเพาะกับมาร์กเกอร์ที่ต้องการวิเคราะห์มาติดฉลากด้วยฟลูออโรโครมสีต่างกันซึ่งจะให้แสง emission ที่เวฟเลนส์ต่างกันเมื่อตรวจวัดด้วยฟลูออโรโครมดีเทคเตอร์จะแสดงผลเป็นค่าฟลูออโรโครมอินเทนซิตี้ต่างกันซึ่งสามารถวิเคราะห์ผลมาร์กเกอร์ที่แสดงออกบนเซลล์ได้ด้วยกราฟฮิสโตแกรมขั้นตอนของการวิเคราะห์เซลล์ด้วยเทคนิค flow cytometry มี 4 ขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ 1. sample preparation การเตรียมตัวอย่างที่เหมาะสมเป็นเซลล์ suspension ที่เตรียมจาก whole blood peripheral blood mononuclear cell หรือ heterogeneous mixture ของเซลล์ก็ได้ 2. probing with monoclonal antibody label fluorochrome
ขั้นตอนนี้เป็นการนำตัวอย่างเซลล์ซัสเพนชันมาย้อมด้วยโมโนโคลนอลแอนติบอดีเลเบลฟลูออโรโครมที่จำเพาะกับโปรตีนหรือมาร์กเกอร์ของเซลล์ที่ต้องการตรวจหาถ้าต้องการตรวจหามาร์กเกอร์ที่อยู่บนผิวเซลล์ให้ใช้วิธี Surface Staining แต่ถ้าต้องการตรวจหาโปรตีนที่อยู่ภายในเซลล์ให้ใช้วิธี Intracellular Staining โดยการใช้สาร Perm Wash Solution เจาะรูเซลล์เมมเบรนและใส่ฟลูออโรโครมเลเบลแอนติบอดีเข้าไปจับกับโปรตีนเป้าหมาย 3. Washing Step ขั้นตอนนี้เป็นการปั่นล้าง Unbound Antibody ออกจากปฏิกิริยาด้วย Washing Buffer 4. Fixation and Detection ขั้นตอนนี้เป็นการคงสภาพเซลล์ที่ย้อมแล้วด้วย Fixative Agent ก่อนวิเคราะห์เซลล์ด้วยเครื่อง Flow Cytometry